งัดออกมาจากตู้เย็นเพื่อนๆที่แกงส้มแกงเบิดนี่ละตัวนึงก็สิทำแล้วก็สิได้2 ท่อนตัวใหญ่ก็สิได้3 ท่อนอันนี้ปลาคนละตัวเด้ออันนี้ปลาหัวอ่อนคนละอย่างอันนี้ปลาข้างล่แต่จะแกงเบิดเลยเดี๋ยวตักใส่ถุงไว้ให้ยาน้ำก็ได้มันหลาย